สวัสดีค่ะมาพบกับกี้ที่ช่อง XS Channel อีกแล้วนะคะวันนี้เป็นวันสุดท้ายของปีกำลังจะเข้าสู่ปีใหม่แล้วนะคะอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าค่ะปีนี้กี้ว่าจะไปเค้าท์ดาวน์แถวถนนเกษตรนวมินทร์ตัดใหม่ค่ะแต่ว่าตอนนี้ยังเหลือเวลาอีกประมาณ2ชั่วโมงค่ะกี้ก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศแล้วก็หาอะไรกินก่อนค่ะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เสร็จแล้วนะคะกี้ก็ขับสกูตเตอร์ไฟฟ้าไปที่ช็อกโกแลตวิวค่ะเพื่อร่วมเค้าท์ดาวน์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะกี้ก็มีเวลาให้กับการเก็บภาพบรรยากาศอีกสักพักหนึ่งค่ะที่ร้านก็จะมีมุมให้กี้ได้เก็บภาพบรรยากาศสวยๆมากมายเลยนะคะเริ่มจากด้านหน้าก็จะมีบรรดาพวกตัวเพนกวินไซส์ต่างๆค่ะต้นไม้ประดับไฟสีสันสวยงามแล้วก็มีบ้านขนาดจิ๋วนะคะโซนนี้ก็จะมีพี่มาสคอตที่เป็นพี่หมีค่ะคอยเทคแคร์เด็กๆด้วยนะคะก็จะมีประภาคารแล้วก็มุมสวยๆให้เก็บภาพสวยๆอีกมากมายเลยค่ะ Yeah.
เก็บภาพบรรยากาศได้อีกสักแป๊บหนึ่งก็ถึงเวลาสำคัญแล้วค่ะ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 Happy New Year ค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคนสวัสดีปีใหม่ค่ะเพื่อนๆขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเลยนะคะสุขภาพแข็งแรงแล้วก็โชคดีร่ำรวยเงินทองกันทุกคนเลยค่ะแล้วก็อยู่กับกี้จนกี้ได้ล้านซับสไครต์เลยนะคะแล้วพบกันใหม่สำหรับคลิปถัดไปนะคะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้กี้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ